72 ชั่วโมงในซานตาเฟ่เพชรจะพาไปเที่ยวไหนไปกินอะไรตามมาดูกันได้เลยค่ะกินไม่พูดไม่จานี่คือกินเชลลี่ที่เรากินกันหมดแล้วเราใช้เวลาจองก่อนมาที่นี่ประมาณ 1-2 ติด1 ใน 10 ไฟน์ไดนิ่งที่ดีที่สุดของอเมริกาเลยเอาไปเด็กอ้วนก็แป้งทอดยินดีต้อนรับสู่ซานตาเฟ่ค่ะทุกคนซานตาเฟ่ที่เพชรอยู่อันนี้ไม่ใช่ร้านสเต็กที่ทุกคนรู้จักกันนะคะแต่คือเมืองซานตาเฟ่ค่ะทุกคนที่รัฐนิวเม็กซิโกเป็นเมืองหลวงที่เก่าแก่ที่สุดของอเมริกาและเป็นเมืองที่เก่าเป็นอันดับ2ของอเมริกาโดยทุกคนอยู่ที่รัฐนิวเม็กซิโกนะคะโอ้ตอนนี้โบสถ์กำลังสั่นระฆังพอดีตรึงเดิมทีแต่แรกกลุ่มคนที่อยู่ที่นี่ก็จะเป็นเนทีฟอเมริกันนะคะที่เขาจะเรียกว่าพิวโรค่ะแล้วก็จะมีสเปนเหมือนเขาเข้ามาเจอดินแดนนี้ปกครองอยู่สักพักเลยจะมีวัฒนธรรมต่างๆของสเปนเข้ามาแล้วที่นี่ก็ติดกับเม็กซิโกด้วยมันก็เลยจะเป็นการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมต่างๆนะคะของเนทีฟอเมริกันสเปนแล้วก็เม็กซิกันซึ่งที่เนี่ยก็จะมีทั้งศิลปะมีมิวเซียมนะคะและที่สำคัญเลยที่เพชรตั้งใจจะมาที่เมืองนี้ก็คืออาหารนั่นเองทุกคนที่นี่นะคะเป็นอาหารเม็กซิกันที่เราเรียกว่า New Mexican Cuisine ค่ะจะมีสไปซ์ต่างๆเฮิร์บต่างๆที่สเปนเขานำเข้ามาเผยแพร่บอกก่อนว่าอาหารเม็กซิกันนะคะที่เรากินมาเนี่ยจริงๆมันมีหลายแบบนะเท่าที่เพชรทำความเข้าใจมันก็จะมีอาหารเม็กซิกันที่เป็นเม็กซิกันจริงๆ Tex-Mex ก็จะเป็นอาหารเม็กซิกันที่เท็กซัสแล้วก็จะมี New Mexican Cuisine อันนี้แบ่งหลักๆเป็น3อย่างง่ายๆนะคะซึ่งวันนี้เราก็จะมาเจาะที่ New Mexican Cuisine ซึ่งเขาก็จะมีพริกกับชิลลี่ค่ะที่นี่จะมีเป็น Red Chili กับ Green Chili นะคะเขาก็จะเอามาประกอบอาหารต่างๆมีโมเล่ที่เป็นซอสที่เหมือนเป็นซอสประจำตระกูลซอสประจำร้านที่มีสูตรต่างๆที่ไม่เหมือนใครอาหารที่นี่ค่อนข้างดูหลากหลายมากร้านอาหารดีๆเยอะมากแล้วเมืองก็น่ารักด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะมา explore ที่นี่ทั้งหมด3วันกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะก็จะเป็นชิลลี่นะคะเป็นเรดชิลลี่คือเขาเหมือนเอามาตกแต่งบ้านด้วยจะเห็นตามเสาบ้านหรือตามร้านอาหารต่างๆเยอะมากตรงนี้ก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งโบสถ์ที่ค่อนข้างเก่าแก่ของที่นี่เลยค่ะสร้างตั้งแต่ปี 1873 Loreto Chapel นะคะก็เป็นแลนด์มาร์คที่ใครเข้ามาที่ดาวเทาวน์เขาก็จะมาเดินเล่นกันที่นี่นะคะมันมีค่าเข้าด้วยจริงๆมันเหมือนมันมีบันไดให้เดินขึ้นไปนะคะที่นี่ค่าเข้าคนละ5 เหรียญนะคะเข้าไปดูนะคะก็คือ Miraculous Stairway นะคะหรือภาษาไทยคือแบบบันไดแห่งปาฏิหาริย์เพราะว่าเหมือนตอนที่เขาสร้างที่นี่กำลังจะเสร็จเนี่ยอาร์คิเทคอะค่ะเขาได้เสียชีวิตลงแล้วทีนี้มันมีปัญหาว่ามันไม่มีบันไดหรือทางที่จะขึ้นไปบริเวณควายเออร์หรือว่าที่ร้องเพลงประสานเสียงข้างบนซิสเตอร์เขาก็เลยเหมือนอธิษฐานต่อเซนต์โจเซฟที่เป็นเหมือนบิดาแห่งช่างไม้อะไรเงี้ยว่าแบบจะทำยังไงดีแบบแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งก็เหมือนผู้ชายคนหนึ่งอะเข้ามาแล้วบอกว่าจะสร้างบันไดอันนี้ให้เองโดยที่ไม่ต้องการให้ใครมารบกวนจะทำคนเดียวนะคะเขาใช้เวลาประมาณ6 เดือนในการสร้างเสร็จซิสเตอร์กับไมทีคือเขาไม่เหลือร่องรอยอะไรไว้แล้วไม่ได้แม้แต่จะกล่าวคำขอบคุณนะคะผู้ชายคนนั้นหน้าเหมือนเซนต์โจเซฟมากเลยผู้ชายเนี่ยมากับลา1 ตัวซึ่งเป็นลาที่เหมือนอยู่ในรูปตอนพระเยซูอะทรงบังเกิดเลยประมาณนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์ของที่นี่บันไดก็คือไม่ให้เข้าไปนะคะให้แค่ถ่ายรูปอย่างเดียวตอนนี้อยู่ร้านที่ชื่อว่าคาเฟ่พาสคาลนะคะก็เป็นคาเฟ่ที่เปิดมากว่า40 ปีของเมืองนี้เลยเขาก็จะมีขายตั้งแต่ breakfast lunch แล้วก็ dinner นะคะอยู่ตรงดาวเทาวน์ของซานตาเฟ่เลยร้านค่อนข้างป๊อปปูล่ามากแบบเมื่อวานเราผ่านตอนเย็นเราเห็นคนคือแบบโดนออกมานอกร้านเลยเมนูอาหารมันเยอะมากก็เลยให้เขา recommend นะคะเดี๋ยวเขาดูว่าเราสั่งอะไรไปบ้าง You join me here? Oh yeah, this is our second day. We just arrived yesterday evening. Oh my goodness. My aunt said that we need to come here. Yes. Like we need to try your The architecture is amazing, isn't it?
คนเมืองนี้เรารู้สึกว่าเขาน่ารักมากๆเลยตั้งแต่เมื่อวานที่เรามาถึงจนถึงตอนเนี้ยพนักงานเสิร์ฟทุกคนเขาดูแบบอยากรู้ว่าเราสองคนมาจากไหนแล้วก็แบบมาทำอะไรพยายามแนะนำที่เที่ยวต่างๆแบบได้แบบลายแทงเยอะมากๆเลยทุกคนจริงๆแล้วเราไปกินมาอีกร้านแต่ยังแบบไม่ได้แบบเปิดคลิปนะคะก็คือเป็นร้านที่ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจว่าจะได้กินเพราะว่ามันใช้เวลาจอง3 เดือนปกตินะคะชื่อว่าซาซอนเวลาอันดับ2ของเมืองในฟูดแอนด์ไวเซอร์แต่เราก็เลยแบบลองกินเข้าไปถามเขาว่าแบบยูทำมีโต๊ะสำหรับ2 คนไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าให้กลับมาตอนทุ่ม45ดูทีนึงอะไรเงี้ยแล้วเราก็กลับไปเพราะว่าตอนแรกคิดว่าคงไม่ได้แล้วแบบใจมากก็เป็นอาหารแบบเขาเรียกว่า New World Cuisine ก็คือมันล้ำกว่าคำว่า New Mexican Cuisine เพราะเขาเชฟอะเขาใช้แบบส่วนผสมวัตถุดิบจากทางเมดิเตอร์เรเนียนทางเอเชียมีใช้พริกของไทยด้วยเนาะเข้ามาผสมอาหารมันก็เลยเหมือนดูค่อนข้างแปลกไปอีกเขาก็เลยใช้คำว่า New World Cuisine นะคะของหวานคือที่สุดคืออันดับ1ในใจเมื่อวานตั้งแต่กินมาเนาะแล้วก็เซอร์วิสคือบริการดาวล้านดวงคือแฮปปี้มากๆ Happy dipping and one orange juice Thank you so much นั่นแหละค่ะซาซอนนะคะก็ถ้าใครมาจองให้ทันนะคะเชฟก็น่ารักมากๆคือเมื่อวานแบบเป็นคืนที่แบบประทับใจสุดๆคือถ่ายมาได้นิดเดียวด้วยเพราะว่าร้านมืดแล้วก็คนค่อนข้างเยอะแนะนำว่าให้มาลองด้วยตัวเองดีกว่าเพราะมีซอสโมเล่ที่แบบมีหลายแบบไม่เหมือนที่ไหนเลยสั่งมาได้แล้วนะคะก็จะมีฮูวิดแพนเค้กซึ่งคุณน้าแนะนำว่าต้องมากินที่นี่แบบต้องมากินเมนูนี้เลยน้องนัทบอกว่านุ่มมากแล้วก็ต่อมาจะเป็นแก้มวัวตุ๋นนะคะที่เขาน่าจะไปสโลว์คุกคือมองแล้วรู้สึกว่ามันต้องนุ่มมากแน่ๆแล้วก็เขาว่าใจดีมากๆค่ะทุกคนเขาเอาอันนี้มาให้เราชิมเรียกว่าโมเล่นะคะโมเล่ก็จะเป็นซอสที่ใช้ในเม็กซิกันคูซีนเนี่ยเป็นซอสสูตรเด็ดของแต่ละบ้านแต่ละร้านนะมีอินกิเดนต์ต่างๆมีพริก5 ชนิดมีนู่นนี่น่าใส่ได้ถึง30-40 อย่างเลยแต่ละที่ก็จะมีเอกลักษณ์ต่างกันไปก็ถ้ามาแนะนำว่าก็ลองชิมโมเล่นะเชื่อว่าแต่ละร้านรสชาติไม่เหมือนกันหน้าตาแบบบางทีสีจะแตกต่างกันด้วยเดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าให้ดูโมเล่นะคะโมเล่นี่ก็จะเป็นซอสที่นี่จะเป็นสีเข้มๆเขาบอกว่าอร่อยที่สุดร้านนี้มันจะเหมือนมีความเปรี้ยวความเค็มแล้วความสไปซ์อัพขึ้นมาทีหลังนะคะเดี๋ยวเรามาลองแพนเค้กดีกว่าโอ้แพนเค้กนุ่มมากค่ะแพนเค้กคือจะบอกว่าไม่ต้องใช้แรงตัดเลยนี่นะคะแพนเค้กเป็นโฮลวีตคือด้านนอกอ่ะคริสปี้ข้างในคือนุ่มแล้วก็ละลายเลยมันไม่ได้แห้งมากแก้มบัวขอให้ดูไกลๆแก้มบัวแก้มบัวละลายไปเลยละลายเลยจริงๆหอมเนื้ออร่อยมากอ่ะร้านนี้ก็เปิดมา40 กว่าปีแล้วคือร้านเขาจะเหมือนทำทุกอย่างโฮมเมดเป็นอินเฮ้าส์นะคะใช้วัตถุดิบออร์แกนิกแล้วก็ของโลคอลที่แบบคุณภาพดีเขาอยากให้พวกเราทุกคนที่เป็นลูกค้าเข้ามาเนี่ยได้กินของดีนะคะตอนนี้เขาก็เหมือนมีทำเป็นแกลเลอรี่ด้วยถ้าเกิดใครสนใจก็แวะไปดูได้ค่ะเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วก็จะไปเดินเล่นกันต่อนะคะน่าจะเป็นเหมือนแบบเครื่องรางเครื่องประดับที่ไว้แขวนประตูแล้วแหละ เป็น red chili นะคะโอ้โหเยอะมากแต่เราไม่เห็น green chili เขาเอามาแขวนแบบนี้บ้างเลยนี่ดูเป็นศิลปะของแบบคนพื้นเมืองมากเลยของ native American สวยมากเลยพามากินอะไรคะร้านนี้มากินเครปก่อนค่ะตอนแรกอยากกินครัวซองแต่ว่าครัวซองหมดพรุ่งนี้มาใหม่ตั้งแต่6 โมงให้เวลาร้านเปิดร้านหอมมากใช่เป็นเฟรนช์เพรสตี้นะคะเดี๋ยวมากินเคฟกันวันนี้ Thank you อัดเลยเปิดเลยเมื่อกี้คือเห็นแล้วแบบเครื่องคือแบบจัดเต็มมากขอดูไส้ชีสจุกๆโอ้โหกล้องมัวเลยจ้าหอมชีสมากชีสดีมากแป้งมันไม่หนาแป้งมันนุ่มอร่อย
เมืองมันน่ารักมากค่ะทุกคนแบบของที่ขายในร้านส่วนใหญ่คือเป็นแฮนด์เมดหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั้นหรือว่าแบรนด์เสื้อผ้าต่างๆที่นี่นะคะมีขายพวกอินกรีเดียนต่างๆแบบสไปซ์โอลิฟออยล์อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมาดูน่าใช้น่าซื้อไปหมดแล้วของแต่ละร้านคือมันมีความยูนิคมากไม่เหมือนกันเลยอะเดินเล่นได้แบบชิลๆเลยตอนนี้แล้วอากาศก็ดีขึ้นแล้วด้วยแฮปปี้มากค่ะตอนนี้อันนี้เหมือนเจอที่เชียงใหม่เชียงรายเลยอะน้องนกฮูกเนี้ยเหมือนกันเลยนี่ก็จะเป็นซอสนะคะของที่นี่ก็จะเป็นเรดชิลลี่กับกรีนชิลลี่นะคะที่ดังๆถ้าสั่งคู่กันเนี่ยก็บอกเขาเลยว่าเอาคริสต์มาสนะคะมันมีหลายยี่ห้อมากๆเลยเป็นกรีนเป็นเอาท์ลอเป็นเฟอร์โก้มีหลายสูตรมีหลายยี่ห้อมากๆถ้าใครมาเที่ยวนะคะจริงๆแล้วพักในดาวน์ทาวน์ก็จะสะดวกมากเลยเพราะว่ามันสามารถเดินจากโรงแรมได้เลยเดินสบายๆมากแต่ส่วนเพชรจะพักห่างออกไปจากดาวน์ทาวน์ประมาณ15 นาทีนะคะเพราะว่าเรามีรถแล้วก็ราคามันค่อนข้างถูกกว่าด้วยก็เลยพักด้านนอกหน่อยขับ15 นาทีคือสบายมากเลยค่ะจะเห็นได้ว่าตึกที่เนี่ยตอนเดินมาตลอดทางมันไม่เหมือนที่อื่นนะมันจะเหมือนเป็นบ้านดินสิ่งนี้มันเรียกว่า Adobe ทำให้คิดถึงแบบโปรแกรมที่ใช้ทำงานเลย Adobe Photoshop เป็นสถาปัตยกรรมของชาวพิวโบรนะคะคือบ้านเนี่ยก็จะสร้างขึ้นมาจากอิฐดินมันมีหลายแบบมากแต่เพชรไม่แน่ใจว่าปัจจุบันเนี่ยตามในเมืองอ่ะมันยังเป็นแบบออริจินอลหรือเปล่าหรือว่าเขาอะแค่สร้างให้มันเป็นออกมาเป็นแนวนี้นะคะแถวนิวเม็กซิโกที่เพชรขับรถผ่านมาเนี่ยบ้านจะเป็นสีน้ำตาลอิฐหมดเลยซึ่งคุมโทนแบบนี้แล้วมันสวยมากเลยอะแบบดูดีถ้าใครอยากไปดู Adobe แบบออริจินอลนะคะต้องไปที่เมืองที่ชื่อเทาส์ค่ะห่างจากซานตาเฟ่ไป1 ชั่วโมงครึ่งไปที่เทาส์ฟิลโบนะคะก็จะเป็นของแท้เลยที่สร้างมากว่า1,000 ปีค่ะอีกที่มาเดินเล่นได้นะคะมีทั้งอินดอร์แล้วก็เอาท์ดอร์นี่เลยซานตาเฟ่เรลยาร์ดนะคะก็จะเป็นทางรถไฟแล้วก็มีเหมือนแบบร้านขายของต่างๆเกี่ยวกับงานอาร์ตที่สำคัญมี REI ด้วยเราไม่คิดว่าเราจะเจอ REI ที่นี่นะคะได้เดิน REI อีกแล้วเดินมันหุบเมืองเลยที่นี่เหมือนมีบิวรี่มีร้านอาหารร้านขนมนะคะแล้วก็มีรถไฟให้ถ่ายรูปด้วยตรงนี้ก็เป็นรางรถไฟปั่นจักรยานได้ปั่นสกูตเตอร์ได้ตอนนี้มาอยู่ร้านที่ได้อันดับ1ของซานตาเฟ่นะคะชื่อว่าร้านเจโรนิโมเราใช้เวลาจองก่อนมาที่นี่ประมาณ 1-2 ชั่วโมงผ่าน Open Table เป็นร้าน Fine Dining นะคะที่ได้รับรางวัลเยอะมากบอกว่าติด1 ใน 10 Fine Dining ที่ดีที่สุดของอเมริกาเลยคนค่อนข้างเยอะเลยค่ะอาจจะเดี๋ยวถ่ายอาหารให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปรีแคปกันอีกทีตอนที่เรากินเสร็จแล้วนะคะที่นี่ก็จะมีเป็น tasting เมนูแล้วก็เป็นอาราคาร์ทด้วยเราสั่ง tasting เมนูไป1ซึ่งจะเป็นอาหาร vegetarian เขาบอกว่าอร่อยมากๆแล้วก็สั่ง main course ไป1อย่างเป็นปลาฮาริบัตค่ะบ้างคะสำหรับมื้อนี้อร่อยดีตามมาตรฐานของร้านระดับนี้ก็คืออินกรีเดียนดีรสชาติดีแต่ว่ายังไม่ได้มีคอมโพเนนต์อะไรที่มันแบบว้าว outstanding หรือว่าทำให้แบบเป็นว้าวแฟกเตอร์ขนาดนั้นคือวันนี้ที่เราสั่งก็สั่งเป็น vegetarian tasting 75 เหรียญอันแรกก็จะเป็นสลัดเนาะเป็น endive ก็จะมีโกชีสที่เป็นลูกกลมๆด้วยก็มีพีคานใช่พีคานดีอร่อยมันก็ซอสก็จะเปรี้ยวครีมมี่แต่ว่าเปรี้ยวใช่จานต่อมาคือซุปเป็นซุปเผ็ดข้อดีคือเราสามารถสั่ง1 เซตแล้วแบ่งกันได้ราคาเดียวนะคะไม่ได้คิดต่อหัวแบบน่ารักมากเมนที่เป็นพาเมซานคริปส์เป็นริซอตโต้เบสมันเป็นเค็มกับเปรี้ยวก็อร่อยดีใช่แล้วเราก็สั่งฮาริบัตมาอีกจานนะคะซึ่งเนื้อปลาดีมากซอสดีมากจริงซอสชนะซอสดีแล้วก็พวกผักที่ให้มากับซอสอร่อยปิดท้ายด้วยของหวานเราก็เลือกเป็นแอปเปิลนะทำแอปเปิลขึ้นมาใหม่เป็นรูปเหมือนแอปเปิลให้เราผ่าออกมานะคะก็จะมีไส้อันนี้อร่อยไส้แอปเปิลใช่คือไส้แอปเปิลครัมเบิลสำหรับร้านนี้ก็ราคาดีนะถือว่าที่เมืองเนี้ยไฟน์ไดนิ่งราคาดีมากแต่ว่าปานซาซอนคือแบบขึ้นหิ่งว่าตอนนี้เราเทใจให้ร้านอันดับ2
ของเมืองมากกว่าคือซาซอนนะคะ แต่ว่าก็ถ้ามามีโอกาสก็ลองกินทั้ง2อันได้เลยเจโรนิโมกับซาซอนค่ะตอนนี้เดินเล่นกันก่อนอยู่ที่ Cannon Road นะคะก็เป็นเส้นที่อยู่ของร้านเจโรนิโมนั่นแหละมันก็จะเป็นถนนมีงานอาร์ตน่ารักนะคะอย่างเช่นอันนี้ก็เดินเล่นเดินย่อยไปก่อนนะคะวันนี้มอร์นิ่งค่ะทุกคนมอร์นิ่งแบบสายๆนะคะตอนนี้ก็10 โมงกว่าแล้วเราอยู่กันที่ร้าน The Pantry นะคะออริจินอลซึ่งร้านเนี้ยเปิดมาตั้งแต่ปี 1948เขาเป็นคาเฟ่ร้านแรกในซานตาเฟ่เลยแล้วก็เป็นที่ค่อนข้างเก่าแก่มากร้านก็จะเปิดตั้งแต่เบรกฟาสต์ลันช์แล้วก็ดินเนอร์นะคะบางวันตอนเย็นเนี่ยมีดนตรีสดด้วยแต่วันนี้ต้องมากินกันคาบเกี่ยวระหว่างเบรกฟาสต์กับลันช์ก็เป็นบรันช์ไปนะคะที่นี่ก็เป็นอาหารสไตล์นิวเม็กซิกันนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเลยว่านิวเม็กซิกันคูซีเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วนะคะที่สั่งมา2 อย่างเยอะมากเลยอย่างแรกก็คือเป็น breakfast burrito นะคะก็จะเป็น burrito ที่เขาเนี่ยมีกริลชีสทางด้านบนด้วยแล้วก็เสิร์ฟกับแฮชบราวน์ที่นี่นะคะตามที่บอกไปว่าเขาก็จะมีพริกใช่ไหมที่เป็นพริกที่แบบพิเศษของที่นี่จะมี green chili กับ red chili ถ้าเราสั่งมาทั้งคู่เนี่ยซึ่งเขาเสิร์ฟมาทั้งคู่ให้อยู่แล้วที่นี่เราจะเรียกว่าคริสต์มาสแล้วอีกอันนึงเราสั่งมาเป็นคอมโบก็จะเป็น enchiladas กับทาโก้นะคะ enchiladas ก็จะเป็นเหมือนแป้งคอร์ติย่าเนี่ยแหละสอดไส้เนื้อสัตว์ที่เราเลือกแล้วก็เอาไปกริลนะคะข้างนอกก็จะเป็นชีสเหมือนกันแล้วเสิร์ฟมากับข้าวแล้วก็ถั่วค่ะเรามากินกันเลยค่ะหมูนุ่มมากเอาโดเวด้านะคะคือหมูมันจะมีกลิ่นเฮิร์บเบาๆแต่ว่าไม่ได้แรงมากแล้วก็มีความเผ็ดด้วยเดี๋ยวใส่กรีนชิลลี่กับเรดชิลลี่บ้างชอบที่มีพริกมาให้เพราะว่ากินมันเปล่าๆวะเพราะว่ามันเลี่ยนมีความเผ็ดมาแบบมันดีอร่อยคือเขียวอร่อยถ้าคลิปนี้เพชรพูดออกเสียงชื่อเมนูสะกดอะไรผิดพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะแบบไม่รู้ภาษาสเปนเลยเนื้อแน่นมากใส่เรดชิลลี่นะคะกินไม่พูดไม่จาไก่มันแอบจืดๆอ่ะก็เลยแบบชอบใส่เพราะว่านี่คือกินชิลลี่ที่เรากินกันนะหมดแล้วอิ่มจนแบบไม่ไหวแล้วมันอิ่มมากมันแบบรู้สึกแคลอรี่มันแบบสูงมากแคลอรี่ถึงหัวถึงสมองแล้วตอนเนี้ยก็เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อก่อนนะคะอันนี้ก็แพ็คไปกินเผื่อหิวระหว่างทางแปลงร่างเป็นนักสำรวจนะคะอยู่ในเมืองมา1 วันและเปลี่ยนฟิลบ้างกลับสู่ธรรมชาตินะคะตอนนี้เราอยู่กันที่ Vandalia National Monument นะคะก็เหมือนเป็นโบราณสถานของชนพื้นเมืองที่นี่เป็น Native American ของชาวพิวโบแบบว่าเราไปเที่ยวอยุธยาเที่ยวกรุงเก่านะคะที่ก็จะเป็นซากปรักหักพังที่นี่เหมือนกันเลยแต่ว่าต่างกันที่มันใหญ่มากๆก็จะมีเทรลต่างๆให้เราเดินนะคะจะให้ดูว่าอันนี้คือสิ่งที่เขาจินตนาการว่าในอดีตเมืองมันเป็นแบบนี้เดี๋ยวไปดูของจริงก็คือเหลือแค่เป็นซากแบบนี้ละเสื่อมไปตามกาลเวลาเราก็จะเดินเทรลกันนะคะวันนี้เหมือนเดิมหลังจากกินไปเยอะมากก็ต้องขอย่อยหน่อยพอมาถึงนะคะที่นี่ฟ้าครึ้มเลยค่ะหลังจากที่แดดออกร้อนไก่ตายมาทั้งวันนะคะเหมือนเขาบอกว่าเห็นเราดูตั้งใจอยากเรียนรู้มากเขาก็เลยให้ยืมมาต้องไปคืนเขาจะเห็นภูเขาที่เหมือนด้านบนมันแฟลตแบบนี้นะคะถ้ามาแถบเซาท์เวสแถวนิวเม็กซิโกเยอะมากๆเขามีชื่อเรียกนะคะอันนี้เรียกว่าเมซาเป็นภาษาสเปนแปลว่าโต๊ะมันเกิดจากการที่เหมือนด้านบนนะคะมันเป็นหน้าดินที่อ่อนๆแล้วพอฝนตกเนี่ยตามกาลเวลาน้ำมันก็ค่อยๆฉะหน้าดินออกไปเหลือเป็นหินที่มันเรียบเป็นแฟลตแบบนี้นะคะจากที่ขับรถมาค่ะเราก็จะเห็นภูเขาที่เหมือนโดนตัดยอดออกไปเยอะมากๆเลยแบบเนี้ยก็คือเรียกว่าเมซาเพราะว่าคนสเปนเขามาพบแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนโต๊ะเลยก็เลยใช้คำนี้นะคะแต่เดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะระยะทางวันนี้ที่จะเดินมันจะมี2ลูปค่ะลูปสั้นจะ 1.4 ไมล์แต่ถ้าลูปใหญ่มันก็จะประมาณ2 ไมล์นะคะแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูอากาศก่อนว่าเราจะสามารถไปสุดเลยได้ไหมซึ่งอยากไปเพราะว่าอยากเห็นตรงที่มันจะเหมือนมีบันไดให้ปีนเข้าไปในแบบ
บ้านของเขาได้ด้วยที่เป็นที่ที่เขาเคยอยู่นะคะเรียกว่าบิ๊กคีบ้านะคะเป็นเหมือนที่ใช้สังสรรค์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดสมัยก่อนก็จะเป็นเรื่องของศาสนาหรือว่าเรื่องการเมืองของชนเผ่าเขานะคะก็คือมันจะมีบันไดลงไปแล้วก็ขึ้นมาได้เขาก็จะมีป้ายบอกตลอดนะคะว่าอย่าออกเทรลก็คือให้เดินบนเทรลที่เขาทำไว้เพราะว่าตรงเนี้ยถ้าไปเดินมันเป็นเหมือนโบราณสถานถ้าเราเข้าไปเหยียบไปทำอะไรอะมันจะพังได้นะมันก็ต้องอนุรักษ์ไว้นะคะนี่ใช่ป่ะเป็นรูของเขาอ่ะเนี่ยก็เป็นรูที่เขาอยู่กันนะคะอันนี้จะเป็นแบบบานอาจจะเคยเป็นห้องมาก่อนเนอะแต่มันก็คือค่อยๆพังลงมาแล้วมันเหลือแค่นี้นี่จะเห็นว่ามันเป็นรูหน้าต่างสามารถดูได้ว่าแต่ละอันนะมีกี่ชั้นด้วยได้ต้อง counting the row of the whole อาจจะเป็นเหมือนการทำสัญลักษณ์บอกความใหญ่ของบ้านเป็นรูนี้นะคะที่บอกว่าบ้านเขามีกี่ชั้นแต่รูนี้ดูอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากๆเลยดูดิมันเป็นรูต่อกันไปเรื่อยๆนี่เป็นภาพเพนด้วยนะคะเป็นแบบลงสีเลยเขาก็เอากระจกมาใส่จริงๆเพราะว่าไม่งั้นน่าจะแบบโดนแดดลมฝนต่างๆฉะไว้แน่ๆตรงนี้นะคะที่เดินนะคะมันก็จะค่อยๆไต่ระดับความสูงขึ้นไปเรื่อยๆแถบนี้เพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกว่ามันอาจจะตรงปลายสุดมันจะสูงถึงประมาณ10,000 ฟุตได้เลยค่อนข้างสูงอยู่เดินก็อาจจะมีเหนื่อยบ้างอย่างนี้นะคะเจอลูกที่เหมือนนั่น parrot อ๋ออยู่ตรงนี้ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าตึ้งจากเมื่อกี้อยู่ตามแนวโขดหินนะคะเข้ามาสู่ต้นไม้สีเขียวๆบ้างแล้วค่ะกำลังจะไปต่อนะคะมันจะเป็นจุดที่เป็นบ้านของเขาที่เราสามารถปีนบันไดขึ้นไปได้อยู่ในที่สุดเลยอีกประมาณครึ่งไมล์ Right along here, that couple is going to come back. You go across there, and it'll take you. There's a little trail there, and it'll take you to the bottom of the ladder. Okay. So, if you're not afraid of heights, okay, let's try. They're very good ladders. Okay. If you don't feel comfortable, you get up. Just turn around and come back down. Okay. After you take a couple of selfies or GoPro, so you can say, "I did this." I did it. Okay, yes. We did it.โอเคแดดร้อนยังดีกว่าฝนตกสู้ตายไม่น่าเชื่อว่าหัวใจจะเต้นตึกเลยอะบันไดต่อไปค่ะสู้ค่ะมันร้อนนะวันนี้แต่ว่าก็ดีกว่าฝนตกค่ะบันไดที่3แล้วนี่สุดท้ายแล้ววะรับกล้องไปหน่อยจ้าใกล้ถึงแล้วอีกอันเดียวเย้ we did it ปีนขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่วิวค่ะสวยมากเลยใดๆก็คือโชคดีที่ฝนไม่ตกฝนตกคือไม่น่ามาได้อากาศโอเคเลยใช่นี่คือห้องของเขาใช่ไหมใหญ่ไหมทะลุปะไม่ทะลุนอนยังไงอะหรือเขานั่งนอนสมัยก่อนนี่ก็คือเอาโคฟเฮาส์นะคะจะเป็นบิ๊กคิว่าที่เขาเหมือนใช้ของทั้งสำหรับอาจจะหมู่บ้านหรือชุมชนแต่เนี่ยของครอบครัวเย็นไหมเย็นนะแต่เย็นไม่มากเขานั่งนอนหรือเปล่าเราไม่แน่ใจเพราะว่ามันดูนอนราบไม่น่าได้หรือไม่งั้นก็คือขายืนออกไปข้างนอกวิวสวยเนาะตรงนี้เป็นเหมือนเป็นห้องเลยอะแบบเป็นแชมเบอร์สวยมากเดี๋ยวตามนัดลงไปกันค่ะลงมาเรียบร้อยแล้วเรือน้องนัดลงมานะคะมาแล้วตอนลงแอบน่ากลัวกับตอนขึ้นนิดหน่อยก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นได้อยู่นะคะสวยดีค่ะข้างบน
ตรงนั้นก็คือลานตรงกลางตามในภาพโบชัวนะคะ ที่เขาจินตนาการไว้แต่ตอนนี้มันก็เหลือซากประมาณนี้ตอนนี้อยู่ในบ้านนะคะ พอดีหัวเพชรเลยเพราะว่าจะสูงเท่าเพชรก็ได้ก็เป็นห้องกลับมาถึง Visitor Center เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็ง่ายๆไม่ได้ยากมากนะคะมีเหนื่อยเป็นบางช่วง ก็ต่อจากนี้เดี๋ยวจะกลับเข้าไปในเมืองแล้วก็หาข้าวเย็นกินกันเย้ในเมืองกันแล้วนะคะ ตอนนี้มาดินเนอร์ค่ะ ชื่อร้านว่า Pink Adobe ร้านสวยมากน่ารักมากก็จะมีในส่วนที่เป็นบาร์แล้วก็เป็น outdoor นะคะเป็นบ้านดินสีชมพูอาหารที่นี่นะคะก็จะมีแนว New Mexican Cuisine แล้วก็มีความเป็นฝรั่งเศสเข้ามาผสมผสานด้วยเดี๋ยวรอดูเลยที่สั่งมาตอนที่เดินนะเพชรหิวมากแบบเพชรอยากกิน Chicken Tender มากแต่เชื่อไหมว่าระหว่างทางมันไม่มีเลยก็เลยแบบโอเคใจแข็งมากินดินเนอร์รอบเดียวเลยค่ะเติมพลังอันนี้เป็นแคมบูซิเฟอร์นะคะเป็นสุดหอยอันนี้เป็นเอนชิลาดาซีฟู้ดแล้วก็อันนี้เป็นจิปซีสตูค่ะเป็นซุปไก่ฉีกแล้วก็ใส่พวกผักต่างๆมีชีสด้วยคิดว่าน่าจะหวานนะคะก็เอาขนมปังดิบได้เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะหิวมากเหนื่อยมากเราลืมรีแคปร้านเมื่อวานให้ฟังเลยค่ะ Pink Adobe อาหารอร่อยมากเลยนะเมื่อวานเรารู้สึกว่ามันกินง่ายจิปซีสตูเนี่ยอร่อยมากแซมลูซิเฟอร์ก็อร่อยเผ็ดๆขนมปังที่เป็นบลูคอนอร่อยมากต้องขอเขาเพิ่มเลยรู้สึกว่ารสชาติมันแบบค่อนข้าง refreshing แบบอร่อยกินแล้วแบบไม่เลี่ยนติดใจตรงเซอร์วิสเขาดูปึ้งตึงไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยรวมอาหารอร่อยค่ะและตอนนี้เราก็ซื้อสิ่งนี้นะคะที่เรียกว่าโซฟาเฟียคือเป็นเหมือนแป้งทอดนะคะเป็นอันนี้มันเป็นแบบ traditional ของ native อเมริกันเลยก็เป็นแป้งชิ้นใหญ่ๆทอดแล้วเขาก็จะกินกับนี่เป็น honey butter นะคะซื้อที่ร้านโทมาชิต้านะคะร้านนี้ก็เป็นร้านที่ดังเหมือนกันแกะไม่ออกกับ honey butter ก็จะกินกับน้ำผึ้งพอไปเดี๋ยวอ้วนก็แป้งทอดแป้งมันก็จะแบบมีความเบาๆนะคะที่ถึงโรตีโอ่งของพม่าความรู้สึกแบบนั้นเลยคล้ายๆกันเมนูเด็กอ้วนที่แท้ถูกเราก็ต้องมากินแล้วค่ะตอนนี้เรามาอยู่กันที่เหมียววูฟนะคะถ้าเรามาซานตาเฟ่เนี่ยก็ไม่ควรพลาดนะคะที่นี่ก็จะเป็น interactive experience เป็นเหมือนงานอาร์ตที่เราสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมกับเขาได้นะคะเหมียววูฟเนี่ยก็เป็นชื่อกลุ่มศิลปินของซานตาเฟ่เขาก็รวมตัวกันแล้วก็จัดเป็นอีเวนต์อันนี้ขึ้นมานะคะโดยที่เนี่ยเป็นที่แรกเลยเป็น OG นอกจากนี้เขาก็จะมีที่ลาสเวกัสกับที่เดนเวอร์ด้วยที่นี่ก็จะชื่อว่า The House of Eternal Return นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะเพชรจองตั๋วมาเรียบร้อยแล้วก็ไม่รู้ว่าข้างในจะถ่ายได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเดี๋ยวจะมารีแคปให้ฟังแทนว่าแบบเป็นยังไงบ้างนะคะในเหมียววูออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเข้ามาอยู่ในนั้นประมาณ2 ชั่วโมงคือไม่อยากสปอยเยอะมากอยากให้มาแบบสัมผัสด้วยตัวเองเพราะมันเป็น interactive experience ที่ค่อนข้างเจ๋งนะเพจว่าคือเรื่องราวคร่าวๆก็คือเหมือนลูกชายของครอบครัวหนึ่งที่เขาหายตัวไปอะไรอย่างนี้แล้วมันก็จะเหมือนมีแมชชีนต่างๆมีความลึกลับนู่นนี่นั่นนะให้เราไปค้นหานะคะซึ่งเขาทำค่อนข้างเจ๋งเลยนะแบบดีเทลทุกอย่างคือมันละเอียดมากเลยเนาะแล้วมันก็เยอะมากใช่เดินจนงงบอกเลยถ้าใครมาซานตาเฟ่ก็ลองมาเหมียววูฟดูนะคะก็จบแหละคลิปนี้เราอยู่ที่นี่ประมาณ3 วันแล้วนะคะก็สนุกดีที่ซานตาเฟ่มีอาหารก็อร่อยอาหารไม่เคยกินมาก่อนเลย New Mexican Cuisine มีที่ให้ไฮกิ้งมีทุกอย่างอะที่นี่เมืองน่ารักทาวแบบน่ารักบ้านที่เป็น Adobe เป็นบ้านดินก็คือน่ารักมากแล้วก็มีแบบเนี้ยเหมียววูฟที่นี่ด้วยคือมันมีครบทุกอย่างเลยอาหารอร่อยกาแฟก็โอเคก็ถ้าใครมีโอกาสก็มาเที่ยวซานตาเฟ่นิวเม็กซิโกนะคะคลิปนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
เห็นแล้วแบบเครื่องคือแบบจัดเต็มมากเลยเปิดกดไฟ